บ่ายวันหยุดอากาศร้อนจัดเรากำลังขับรถไปงานแต่งเพื่อนสามีรับหน้าที่เป็นคนขับส่วนฉันนั่งข้างๆถือกระจกกำลังเขียนคิ้วอย่างตั้งใจแต่ปัญหาคือสามีขับรถช้าเหลือเกินช้าแบบที่รถคันหลังเริ่มบีบแตรใส่แบบต่อเนื่องบางคันแซงไปแล้วยังหันมามองหน้าเราเหมือนจะถามว่าจะคลานหรือจะขับครับพี่ฉันเริ่มหงุดหงิด เลยถามสามีไปว่ามีตั้งใจขับให้โดนบีบแตรใช่ไหมเขาหันมามองฉันด้วยสีหน้าซื่อๆแล้วตอบว่าวันนี้ผมสายตาไม่ค่อยดีเลยไม่อยากขับเร็วคำตอบดูมีเหตุผลแต่ฉันหรี่ตามองเขาแล้วพูดว่าปกตินายขับได้ดีกว่านี้นะสุดท้ายเขาก็สารภาพแบบเบาๆคือกลัวเธอเขียนคิ้วเบี้ยวแล้วจะลงกับผมนะสิฉันเงียบไป3 วินาทีแล้วหัวเราะออกมาเพราะมันก็จริงเคยมาแล้วไงคิ้วเบี้ยวตอนรถกระตุกแล้วฉันก็โวยวายใส่เขาทั้งทางเหมือนโดนโกงชีวิต